สวัสดีค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะยายจ๋าจะเลือกใช้เป็นตัวเชือกร่มเส้นใหญ่ค่ะเส้น3 มิลนะคะยี่ห้อปาคาร์ฟค่ะแล้วก็เข็มนะคะใช้7/0นะคะเพื่อนๆสามารถใช้5/0 6/0 7/0ได้เลยนะคะได้ทั้ง3เบอร์นะคะอันนี้ปรับใช้ตามที่ตัวเองถนัดได้นะคะส่วนแนะนำการสั่งซื้อนะคะเดี๋ยวยายจ๋ามีแปะลิงก์ร้านค้าแนะนำไว้ให้ค่ะเราเริ่มต้นในส่วนของก้นกระเป๋านะคะลักษณะจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเมื่อทำสลิปน็อตเสร็จแล้วนะคะเราจะถักโซ่ไปที่จำนวน10โซ่ค่ะ10โซ่คือความกว้างของฐานกระเป๋านะคะ เมื่อเราถักได้ครบแล้วนะคะจำนวน10โซ่เรามาเริ่มถักแถวแรกกันค่ะของก้นกระเป๋านะคะให้ทำลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะโดยแทงเข็มที่โซ่เส้นนูนเส้นหลังนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักย้อนกลับไปอยู่ที่จำนวนทั้งหมด9ครั้งค่ะ เมื่อเราได้แถวแรกแล้วนะคะก่อนที่จะขึ้นแถวที่2ให้เพื่อนๆเก็บปลายไหมขึ้นมาในแถวที่2ก่อนที่จะเริ่มถักนะคะวิธีการเก็บค่ะแบบนี้ค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาย้อนเก็บปลายไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เกี่ยวขึ้นมาก่อนที่เราจะถักแถวที่2ค่ะแบบนี้เสร็จแล้วเรามาเริ่มต้นแถวที่2กันค่ะ ไม่ยากค่ะง่ายๆนะคะเหมือนที่ผ่านๆมา1โซ่ค่ะแล้วก็ทวิสต์นะคะหรือว่าพลิกกลับบิดกลับมาถักย้อนกลับไปค่ะเราเริ่มตั้งแต่หลักแรกตรงนี้นะคะเราจะถักย้อนกลับไปทั้งหมดจำนวน9หลักค่ะเท่ากันนะคะ เรามาเริ่มแถวที่3ค่ะโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกกลับนะคะถักเหมือนแถวที่2เลยค่ะถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปที่จำนวน9หลักเหมือนกันนะคะเราจะถักลักษณะแบบนี้นะคะย้อนกลับไป9หลักแล้วก็ย้อนกลับถักย้อนไปย้อนมานะคะพลิกกลับไปกลับมาค่ะเดี๋ยวจ๋าจะถักไปทั้งหมดนะคะความยาวเราจะถัก จนจบแล้วก็ขึ้นใหม่ก็ถักกลับมาค่ะแถวละ9หลักนะคะทั้งหมดจะถักไปที่จำนวน28แถวค่ะสำหรับความยาวนะคะเมื่อวัดเป็นหลักเซนนะคะจะได้อยู่ที่20เซนค่ะส่วนความกว้างนะคะของฐานกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ7เซนค่ะใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะสำหรับใบนี้กำลังดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักลายซิงเกิลโครเชต์ล้อมรอบนะคะจำนวน3ด้านนะคะด้านที่1นะคะตรงนี้แทงนะคะเพื่อนๆดูหลักที่ยายจ๋าจะแทงนะคะเราจะแทงลงไปตรงนี้เป็นหลักที่1นะคะสำหรับการถักรอบด้านตรงนี้นะคะจะถักแค่จำนวน3ด้านนะคะด้านที่4นะคะไม่ถักนะคะเพราะว่าเป็นลายซิงเกิลโครเชต์อยู่แล้วนะคะคือเขาสวยอยู่แล้วนะคะยายจ๋าก็จะถักแค่3ด้านนะคะหลักที่1ไปแล้วนะคะเราก็ถักต่อค่ะทั้งหมดที่จะถักด้านนี้นะคะจะถักลายซิงเกิลโครเชต์กลับไปทั้งหมดนะคะที่27หลักค่ะ เพื่อนๆดูตามคลิปนะคะว่ายายจ๋าแทงลงตรงไหนนะคะของตัวแถวนะคะ
มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ หลักที่27ค่ะเราก็จบแล้วนะคะ ด้านที่1นะคะ ทั้งหมด27หลักตรงนี้นะคะ ทั้งหมด27หลักค่ะ มาต่อกันด้านที่2นะคะสำหรับด้านที่2เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่9หลักนะคะ หลักแรกเลยค่ะ ลงตรงนี้นะคะ หลักที่1ด้านนี้ก็ถักไปทั้งหมด9หลักค่ะ เมื่อครบ9หลักแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านที่2ตรงนี้นะคะ9หลัก เรามาต่อด้านที่3ค่ะ หลักแรกที่จะถักลงไปนะคะ คือหลักนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสำหรับใบนี้ตรงมุมยายจ๋าจะไม่ได้ทำ2หลักเหมือนใบอื่นๆนะคะ อันนี้เราข้ามมา เราจะถักเท่ากันนะคะ ด้านยาว จะถักไปทั้งหมดอยู่ที่จำนวน27หลักค่ะ เมื่อเราถักมาถึงหลักที่27แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหลักสุดท้ายนะคะ หลักที่27เราก็จบด้านนี้นะคะ9หลักถ้านับแล้วนะคะ เท่ากันกับด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้น แล้วก็เขาเป็นลายซิงเกิลโครเชต์อยู่แล้วยายจ๋าก็เลยไม่ถักนะคะ เราก็เลื่อนห่วงจบแถวกับหลักที่1ตรงนี้ได้เลย ให้ทำสลิปสติชนะคะ หรือเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ เพื่อนๆดึงให้ตึงนิดนึงนะคะ เพราะว่าสำหรับการทำซิงเกิลโครเชต์ล้อมรอบทั้ง4ด้านตรงนี้นะคะ เท่ากับเป็นการทำตัวกระเป๋าแล้วนะคะ ตรงมุมเขาก็จะมีลักษณะตั้งขึ้นแล้วนะคะ รวมทั้งหมด72หลักนะคะ เพื่อนๆยายจ๋าคำนวณให้แล้วนะคะ ใน1ช่วงลายเราจะใช้อยู่ที่3หลัก เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปรับแพทเทิร์นนะคะ ต้องให้จำนวนหลักทั้งหมดหารด้วย3ลงตัวนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มลายนะคะ วิธีการเริ่มนะคะยายจ๋าจะดึงตัวไหมขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งนะคะ แล้วให้เพื่อนบิดเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมอ้อมมาบิดกลับมานะคะ มี2เส้นอยู่ในเข็ม เสร็จแล้วนะคะเราก็เกี่ยวไหมผ่านค่ะ เราจะทำลายดับเบิลโครเชต์เริ่มต้นในทุกๆแถวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราปิดตรงหัวด้วย1บวก1นะคะก็คือถักโซ่1ครั้งอันนี้ถือเป็นดับเบิลโครเชต์แล้วนะคะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราถัก1โซ่ค่ะอีก1โซ่นะคะแล้วทำลายดับเบิลโครเชต์ลงไปในหลักเดียวกันค่ะลักษณะเราจะถักให้เป็นตัว V นะคะลงไปในหลักเริ่มต้นนะคะหลักเดียวกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องดึงไหมขึ้นมาสูงมากนะคะ
ให้ดึงพอดีเสร็จแล้วก็ดับเบิลโครเชต์ค่ะปลดทีละ2ห่วงนะคะลักษณะที่ได้นะคะสำหรับช่วงลายแรกนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะนับข้ามไป2หลักนะคะแล้วไปทำลงในหลักที่3ค่ะเราไม่ดึงสูงอย่างนี้นะคะให้ดึงขึ้นมาพอดีกับหัวเข็มที่จะเกี่ยวไหมผ่านค่ะทำดับเบิลโครเชต์นะคะครั้งที่1นะคะเสร็จแล้วขั้นด้วย1โซ่ก็คือทำเป็นรูปตัว V นะคะแล้วก็ดับเบิลโครเชต์ลงไปในหลักเดียวกันนะคะอีก1ครั้งดึงไหมไม่ต้องสูงมากนะคะให้พอดีกับการเกี่ยวเข็มผ่านได้แบบนี้นะคะลักษณะเป็นตัว V ค่ะเราก็ทำซ้ำนะคะแพทเทิร์นเดียวกันค่ะข้าม2หลักนะคะทำลงในหลักที่3เพราะฉะนั้น1ช่วงลายก็คือใช้3หลักนะคะเหมือนที่ยายจ๋าบอกเมื่อกี้นะคะถ้าเพื่อนๆปรับขนาดจำนวนรวมของ4ด้านนะคะจำนวนหลักรวมแล้วจะต้องหารด้วย3ลงตัวนะคะสำหรับลายนี้ให้เพื่อนๆคำนวณด้วยนะคะถ้าจะปรับแพทเทิร์นนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวเชือกล่มเส้น3มิลอันนี้นะคะก็อาจจะดึงยากนิดนึงนะคะถ้ายังไม่ยังไม่ชินนะคะเส้นใหญ่ก็อาจจะใช้ตัวเส้นปกติก็ได้นะคะ1.8หรือ2มิลนะคะถักไปนะคะถ้าต้องการแพทเทิร์นแบบนี้นะคะแต่อาจจะปรับจำนวนโซ่ให้มากขึ้นเพื่อให้เท่ากับการใช้เส้น3มิลนะคะเพื่อนๆก็ต้องปรับจำนวนโซ่เอานะคะก็ให้ถักด้วยลายนี้นะคะไปทั้งหมด4ด้านนะคะถักวนไปได้เลยค่ะให้เพื่อนถักต่อนะคะถักวนไปจนมาถึงตรงช่วงสุดท้ายนะคะเมื่อมาถึงตรงช่วงสุดท้ายจะเหลือพอดีนะคะเหลืออยู่ที่2หลักเราก็จะทำการจบแถวนะคะกับโซ่ตรงนี้นะคะที่ V แรกนะคะตรงนี้ที่เราตรงช่องนี้นะคะเราจะจบที่โซ่ที่เป็นที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูนะเสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนห่วงได้เลยก็จะพอดีนะคะเดี๋ยวจากคำนวณแล้วจะพอดีเป็นตัว V แล้วนะคะตั้งฐานสำหรับลายนี้นะคะใช้แค่2ลายนะคะ2แถวก็เป็นลายแล้วนะคะเราจะทำอีก1แถวนะคะอันนี้นะคะเราจะทำลงในช่องตัว V นะคะให้เพื่อนๆทำลายซิงเกิลโครเชต์นะคะหรือควักธรรมดาลงไปทั้งหมดจำนวน3ครั้งค่ะในช่องตัว V ตรงนี้นะคะในช่องโซ่1ครั้งที่2นะคะอีก1ครั้งค่ะเราใช้แค่2แถวเองนะคะสำหรับลายนี้ลักษณะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ข้ามไปในตัว V ถัดไปได้เลยค่ะช่องโซ่1ถัดไปนะคะเหมือนเดิมค่ะทำซิงเกิลโครเชต์จำนวน3ครั้งนะคะลงไปในช่องเดียวกันนะคะถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้นะคะยายจ๋าขอเบรกนิดนึงค่ะฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์นะคะส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ยายจ๋าด้วยนะคะเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เห็นนะคะเมื่อเราถักนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้วนไปได้เลยค่ะ มาจบแถวค่ะ มาดูวิธีการจบแถวนะคะของแถวที่2เราก็ดูค่ะที่หลักแรกนะคะ ให้เลื่อนห่วงกับหลักที่1ตรงนี้ อย่าลืมนะคะ
ถ้าตัวใช้เชือกล่มเส้นใหญ่นะคะสำหรับมือใหม่อาจจะยากเกินนะคะยายจ๋าแนะนำให้ถ้าชอบลายนี้นะคะให้ใช้เป็นเส้นเล็กนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งเริ่มหัดที่เส้น3 มิลนะคะเพราะว่าเส้นเขาค่อนข้างแข็งนะคะจะถักยากนิดนึงลักษณะลายก็จะเริ่มเห็นแล้วเห็นไหมคะตรงนี้นะคะใช้แค่2 แถวเองค่ะก็ได้ลายแล้วนะคะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะขึ้นแถวนะคะเราก็จะต้องเลื่อนห่วงมาที่หลักตรงกลางนะคะเรามีอยู่3 หลักใช่ไหมคะเราจบแถวกับหลักที่1เราต้องสลิปสติชมาอีก1 หลักนะคะเป็นหลักตรงกลางนะคะหลักที่2ก่อนที่เราจะขึ้นลายตัว V นะคะในแถวใหม่เมื่อเราสลิปสติชมาได้แล้วนะคะก็ให้เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยค่ะดึงขึ้นมาประมาณ1 เซนแล้วก็บิดหัวเข็มค่ะเกี่ยวไหมผ่านหมุนกลับมานะคะมี2 หลักนะคะมี2 ห่วงในเข็มแล้วก็ปลดเสร็จแล้วนะคะก็ถักโซ่ต่อค่ะ2 โซ่ค่ะเราก็ถัก2 โซ่นะคะแล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์ต่อค่ะอีก1 ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะเพื่อให้เป็นลายตัว V นะคะลายนี่จะเป็นลายซ้ำแล้วนะคะมีเพื่อนบางท่านนะคะเพื่อนบางท่านในคลิปที่ผ่านๆมานะคะจะมีคอมเมนต์มาว่าทำไมถึงสอนจำนวนแถวน้อยจังยังไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวยายจ๋าจะทำซ้ำให้ดูนะคะอีกหนึ่งชุดนะคะเราได้ตัว V นะคะเหมือนกับแถวที่1เลยนะคะอันนี้เป็นลายซ้ำแล้วนะคะเสร็จแล้วก็นับข้าม2 หลักค่ะไปทำลงในหลักที่3ก็จะเป็นลายตรงกลางพอดีนะคะกับชุดแรกแล้วเราก็ถักลายตัว V เหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องดึงขึ้นไปสูงนะคะให้พอดีกับการหัวเข็มผ่านได้แบบนี้นะคะแล้วก็ขั้นด้วย1 โซ่ค่ะถักดับเบิลโครเชต์อีก1 ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกันค่ะสำหรับเพื่อนที่มีความสนใจในตัวเชือกล่มเส้น3 มิลนะคะเดี๋ยวยายจ๋ามีแนะนำร้านค้าไว้ให้นะคะที่หน้าคลิปนะคะเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะถ้าสนใจก็สามารถกดจากลิงก์นั้นสั่งซื้อได้เลยนะคะรวมทั้งเดี๋ยวยายจ๋าจะแนะนำเชือกที่เส้นเล็กกว่า3 มิลไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อมือใหม่อาจจะยังไม่ถนัดในการใช้เส้นใหญ่นะคะเราก็ถักซ้ำแล้วนะคะอันนี้พอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักวนไปนะคะจนจบแถวนะคะถักวนไปได้เลยนะคะจนจบแถวเดี๋ยวยายจะจบแถวให้ดูอีก1 รอบนะคะอันนี้เราจะแทงลงในโซ่ที่1ตรงนี้นะคะที่เราทำหลักแรกเราถักไว้ที่2 โซ่ให้แทงในโซ่ที่1นะคะแล้วก็เลื่อนห่วงได้เลยค่ะเป็นการจบแถวนะคะเสร็จแล้วเราก็ถักแถวที่เป็นตัวซิงเกิลโครเชต์ลงไปได้เลยนะคะเป็นแถวที่ซ้ำแล้วเหมือนกันนะคะเราจะถักลงไปในช่องตัว V ค่ะเรามีอย่างนี้นะคะเราก็ถักเลยนะคะไม่ต้องถักโซ่นะคะอันนี้เราทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปครั้งที่1นะคะแล้วก็ต่ออีก2 ครั้งค่ะลงไปในช่อง V นะคะอีก1 ครั้งค่ะทั้งหมด3 ครั้งนะคะในช่องเดียวกันนะคะแล้วก็ข้ามนะคะข้ามไปลงช่องตัว V ถัดไปได้เลยค่ะทำอีก3 ครั้งนะคะในช่องเดียวกัน
ไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะใบนี้นะคะไม่ยากค่ะเดี๋ยวจะมีการถักสายกระเป๋ารูปแบบใหม่ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆดูไปจนจบคลิปนะคะสำหรับตัวช่วงลายกระเป๋าก็ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะมีใช้แค่2แถวนะคะสำหรับลายกระเป๋าก็ออกมาเป็นลวดลายแล้วนะคะ ก็คือแถวแรกจะเป็นเรื่องของการใช้ลายถักดับเบิลโครเชต์ส่วนแถวที่2จะเป็นลักษณะของการถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์นะคะก็คือใช้แค่2ลายนี้เท่านั้นเองค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะยายจ๋าทำให้ดูแค่นี้หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะพอทำตามได้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนที่อาจจะยังเป็นมือใหม่นะคะคิดว่าเป็นการทำซ้ำที่ น่าจะทำตามได้แล้วนะคะ ค่อยๆดูไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ถักขึ้นไปให้ได้ความสูงนะคะ ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ ถักแถวที่1แถวที่2แบบนี้นะคะ สำหรับใบนี้นะคะยายจ๋าจะถักขึ้นมาด้วยความสูงนะคะเดี๋ยวยายจ๋าวัดให้ดูนะคะตรงนี้เราจบเราจบแถวที่เป็นลายซิงเกิลโครเชต์นะคะตรงนี้เสร็จแล้วยายจ๋าวัดให้ดูค่ะเพื่อนๆสามารถปรับระดับได้นะคะต้องการสูงกว่านี้หรือว่าต่ำกว่าเตี้ยกว่านี้นะคะยายจ๋าถักขึ้นไป15เซนค่ะ เรามาต่อกันนะคะทีนี้เราจะทำลายขอบกระเป๋าแล้วนะคะปากกระเป๋านะคะก่อนที่จะขึ้นตัวสายกระเป๋านะคะใบนี้เป็นสายในตัวนะคะตรงนี้นะคะเราจะจบแถวนะคะแล้วถักลายต่อเนื่องไปนะคะเราจะแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะแล้วถักด้วยลายสลิปสติชนะคะก็คือแทงลงไปนะคะโซ่เส้นหลังแล้วเกี่ยวไหมผ่านตลอดแบบนี้นะคะเรียกลายสลิปสติชค่ะแทงลงไปเกี่ยวไหมผ่านแบบนี้นะคะคือเกี่ยวไหมผ่านมาเลยนะคะแบบนี้เราจะถักไปนะคะให้เพื่อนๆถักวนไปนะคะ1แถวก่อนนะคะถักต่อได้เลยค่ะให้จบแถวนะคะ เมื่อเรามาจบแถวนะคะให้เพื่อนๆมาทำใส่มาร์กเกอร์ไว้สำหรับตำแหน่งที่เราจะถักตัวสายกระเป๋านะคะเดี๋ยวจ๋าจะนับเข้ามานะคะช่องนะคะเราพับด้านข้างแล้วนะคะเสร็จแล้วจะนับ1นะคะ2 3 4 4ช่องนะคะแล้วเราก็เอาหลักกลางนะคะตรงนี้หลักกลางแล้วใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะเท่ากันค่ะ1 2 3 4แล้วก็หาหลักกลางใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะ4จุดนะคะตรงกันนะคะการนับเสร็จแล้วนะคะเราก็มาถักต่อได้เลยค่ะให้ถักลายเดิมเลยนะคะเราจะถักลายสลิปสติชไปอีก1แถวนะคะไปจนถึงจุดที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะ มาถึงมาร์กเกอร์ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องปลดออกก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะถักไม่ได้ถักลงไปที่มาร์กเกอร์นะคะเราจะจบที่หลักก่อนมาร์กเกอร์แล้วถักสายกระเป๋าได้เลยค่ะแถวนี้เราก็จะถักเป็นโซ่ไปก่อนนะคะยายจ๋าจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่ความยาว35โซ่ค่ะเพื่อนๆต้องการสายสั้นยาวแค่ไหนก็ปรับจำนวนโซ่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแทงลงนะคะในหลักถัดจากที่เราใส่มาร์กเกอร์นะคะตรงนี้นะคะต่อนะคะทำลายสลิปสติชเหมือนกันนะคะเราก็ถักสลิปสติชต่อไปนะคะในทุกๆหลักค่ะเราจะถักวนไปนะคะจนถึงมาร์กเกอร์
อีกฝั่งหนึ่งนะคะทำสายกระเป๋าอีก1เส้นค่ะเมื่อเราถักครบนะคะสายกระเป๋าทั้ง2เส้นนะคะอันนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็มาถักต่อนะคะแถวต่อไปนะคะเหมือนเดิมค่ะเราก็จะถักลายสลิปสติชเหมือนเดิมเลยนะคะถักไปจนถึงสายเส้นโซ่นะคะให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยค่ะสลิปสติชเหมือนเดิมนะคะอีก1แถวนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการตอนที่จะถักขึ้นสายโซ่นะคะเมื่อมาถึงนะคะตรงนี้เราจะข้าม1หลักนะคะแล้วไปทำลงบนหลักโซ่ที่1ได้เลยนะคะของสายกระเป๋านะคะใช้ลายสลิปสติชเหมือนกันนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆแทงที่โซ่ตรงนี้นะคะเส้นหลังนะคะตรงนี้เส้นเดียวนะคะเราก็ถักบนเส้นโซ่ไปได้เลยนะคะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายของแถวนะคะเพื่อนๆดูนะคะอันนี้นะคะมาดูว่าเป็นเริ่มแถวใหม่ค่ะเราจะแทงลงไปตรงนี้นะคะแล้วให้ดึงขึ้นมานะคะเพื่อนๆดูนะคะลงไป2แถวนะคะแล้วก็ทำดึงไหมขึ้นมาให้เป็นตัว V แบบนี้นะคะทำให้ดูอีกนะคะลงไป2แถวค่ะแทงด้านล่างนะคะแทงช่องด้านล่างนะคะเขาจะมีช่องให้แทงได้แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ทำให้เป็นตัว V นะคะให้เพื่อนๆถักต่อไปได้เลยนะคะจนถึงสายกระเป๋านะคะมาถึงตรงสายกระเป๋าค่ะเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เราจะข้าม1หลักนะคะเราจะข้ามตรงนี้1หลักแล้วไปแทงลงบนหลักที่1ของสายกระเป๋านะคะเหมือนกันนะคะดึงขึ้นมาให้เป็นตัว V ค่ะแล้วก็ถักไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเราแทงที่ด้านล่างนะคะจะมีเส้นหนึ่งให้แทงลงไปได้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ดึงไหมขึ้นมาให้เป็นตัว V ค่ะเราถักแบบนี้นะคะให้ถักวนไปได้เลยนะคะทั้ง2ด้านนะคะจนจบแถวค่ะมาถึงจุดที่4นะคะจะจบแถวแล้วนะคะตรงนี้อย่าลืมนะคะเราข้าม1หลักแล้วมาแทงลง
ที่ตัวกระเป๋านะคะแบบนี้ เราก็ถักไปจนถึงหลักสุดท้ายค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้ตัวสายกระเป๋านะคะที่มีความเอ่อแข็งแรงนะคะ แล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพิ่มความเก๋ให้กับสายกระเป๋าเราค่ะ มาดูนะคะหลักสุดท้ายค่ะ เราก็ทำลงไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจบนะคะ หลักสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะพอเราถึงหลักสุดท้ายก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ สายกระเป๋าดูนะคะเขาก็จะมีความเก๋ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงค่ะ ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บปลายไหมนะคะ เราจะเกี่ยวนะคะ เราจะเกี่ยวไปที่หลักที่2นะคะ อันนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน เราจะแทนที่หลักที่1นะคะ แล้วก็เราจะหลักสุดท้ายค่ะ เราจะเกี่ยวไหมกลับมาที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ โซ่หลักสุดท้าย เท่ากับโซ่ที่ปลายไหมเราไปแทนที่นะคะในหลักที่1ค่ะตรงนี้นะคะ ก็จะไปซ้อนกันนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้เขาดูสวยงามนะคะ เป็นลายเดียวกันนะคะ ลายโซ่ เสร็จแล้วก็ใช้ความสามารถนะคะ เพื่อนๆเก็บปลายไหมเข้าไปไว้ข้างด้านในตัวกระเป๋านะคะ ถ้าไม่มีเข็มที่สามารถใส่ตัวเชือกล่มเส้นใหญ่ได้ก็ให้ใช้เข็มโครเชต์ที่หัวเล็กนะคะ มาเกี่ยวแทนนะคะ ค่อยๆเกี่ยวไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวไฟแช็กลนตรงปลายนะคะ เวลาตัดเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเชือกล่มนะคะ เมื่อตัดปลายเสร็จแล้วเพื่อนๆต้องใช้ไฟแช็กลนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาปลายไหมเขาวิ่งรันนะคะ เดี๋ยวงานเราจะเสียนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยายจ๋าให้ดูผลงานค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะกำลังดีสายกระเป๋าก็มีความเก๋ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชื่นชอบกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะอีก1แบบ1ใบนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์พร้อมทั้งกดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ